เคสวัสดีครับอาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับในช่อง YouTube Channel นะครับก็เป็นอาจารย์ A Channel นั่นเองก็ต่อจากคลิปที่ EP ที่1นะครับที่แนะนำในเรื่องของ Intro Edition 6 หรือ 7 ไปแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาพูดถึงใน Section ที่1นะฮะในการเรื่องของ Intro ในเรื่องของตัว The Standard of Project Management นะครับก่อนอื่นเลยนะครับใน Section นี้นะครับเราก็ต้องมารู้วัตถุประสงค์ของตัว Standard Project Management เนี่ยมีไว้ทำอะไรโดยจุดประสงค์ของตัวนี้นะครับจะใช้ในการที่จะอธิบายขั้นพื้นฐานเพื่อเข้าใจว่า Project Management หรือการบริหารโครงการเนี่ยนะครับมันจะดีและมีแนวโน้มและมันมีผลลัพธ์ออกมายังไงถ้าคุณใช้ Standard ตัวนี้นะครับซึ่งตัว Standard ก็จะ Apply นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอุตสาหกรรมต่างๆไม่เกี่ยวข้องกับสถานที่ไซต์ของโครงการหรือวิธีการที่จะส่งมอบงานให้กับลูกค้านะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น Predictive Hybrid หรือ Adaptive ก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็น Standard เฉยๆนะครับคือเขาเน้นว่าที่เป็นเบสิกคือพื้นฐานนะครับแล้วมันก็จะอธิบายถึงระบบที่โครงการเนี่ยเราจะดำเนินงานยังไงโอเปเรตยังไงรวมถึงการกำกับดูแล Governance ที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ไหนที่เป็นไปได้นะครับสภาพแวดล้อมของ Project Environment เป็นยังไงแล้วก็หลักการในการพิจารณาว่าไอความสัมพันธ์ระหว่างการบริหารจัดการโครงการ Project Management กับ Product Management เป็นยังไงนะครับส่วนถัดไปนะครับไปดูหัวข้อในเรื่องของตัว Key Term และก็ Concept นะครับตัว Key หลักๆเทอมสำคัญแล้วก็ Concept ต่างๆนะที่ต้องเข้าใจก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของตัว Standard Project Management นั่นเองนะครับโดย Key Term และ Concept นะครับก็คือว่า Project Manager เนี่ยต้องคาดหวังว่าคุณจะส่งมอบโครงการนะครับและสามารถ Create Value คือสร้างคุณค่าในองค์กรแล้วก็ Stakeholder เหล่านั้นภายในองค์กรในระบบขององค์กรนะครับเพื่อที่จะส่งมอบอย่างมีคุณค่านั่นเองหรือเรียกว่า value delivery นั่นเองนะครับเรามาดู key term ก่อนนะครับอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่า outcome ก็คือว่าผลลัพธ์ท้ายสุดแล้วก็สิ่งที่ตามมาในโครงการใน process ของโครงการเนี่ยโดยที่ outcome ผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะรวมถึง output นะครับก็คือผลลัพธ์ที่ออกมาเป็น deliverable หรือจะเป็น artifact คือสิ่งที่คุณประดิษฐ์ขึ้นมาในโครงการเพื่อที่จะใช้สื่อสารให้กับคนในโครงการนั่นเองนะครับแต่ก็คือลักษณะของตัว outcome เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างแนวโน้มนะครับก็โฟกัสในเรื่องของ benefit คือคุณประโยชน์และคุณค่าสำหรับโครงการนะครับที่เราสามารถที่จะส่งมอบและเอาชนะมันได้นะครับนี่คือ outcome ตัว key term ถัดไปนะครับ portfolio นี่ถือว่าเป็นตัวสูงสุดเลยนะครับในองค์กรเพราะว่าตัว portfolio เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยลักษณะของโครงการ project โปรแกรมนะครับแล้วก็จะมี subsidiary portfolio ก็คือ portfolio ย่อยๆแล้วก็ operation นะฮะส่งมอบนะครับบางครั้งเรา manage โครงการแล้วก็ส่งมอบให้ operation เพื่อใช้งานต่อไปนะครับซึ่งจะสามารถตัว portfolio เนี่ยจะ manage เป็นลักษณะของ group เพื่ออะไรเพื่อให้ achieve strategy objective คือให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกลยุทธ์ขององค์กรนั่นเอง key term ถัดไปก็คือ product คือ artifact เห็นไหม artifact คือคุณเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาสร้างขึ้นมาถูก produce คือถูกสร้างขึ้นมาเป็นจำนวนที่สามารถนับได้ quantifiable แล้วสามารถแม้กระทั่งตัว product เนี่ยอาจจะเป็น end item คือไอเทมสุดท้ายด้วยตัวของมันเองหรือว่าแค่เป็นองค์ประกอบของไอเทมนั้นก็ได้นะครับ product มันมีหลายแบบอาจจะเป็น sub product ใช้ในการ assembly เพื่อให้เกิด product ที่ใหญ่กว่า key term ถัดไปนะครับก็คือโปรแกรมเนี่ยเป็นรองจาก portfolio เมื่อกี้นะครับโปรแกรมเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยหลายๆโปรเจกต์นะครับบางครั้งอาจจะมี subsidiary โปรแกรมก็คือโปรแกรมย่อยก็ได้ก็จะเป็นกิจกรรมของโปรแกรมที่จะ manage นะครับเพื่อ coordinate พฤติกรรมเพื่อที่จะสามารถสร้าง benefit หรือคุณประโยชน์เขาไม่เหมาะสมนะครับโปรแกรมไม่เหมาะสมกับการ manage แบบโปรเจกต์แบบ individual คือส่วนตัวดังนั้นเนี่ยโปรเจกต์จะมีความสอดรับกันนะฮะเขาเรียก related project นะครับก็คือว่าโปรเจกต์นึงถ้าสร้างไม่เสร็จก็จะส่งผลอีกโปรเจกต์นึงอันนี้เขาเรียกว่าโปรแกรมแน่นอนถ้าคุณอยากได้ PMP คุณต้องเข้าใจเรื่องโปรเจกต์นะครับเพราะคำนิยามของโปรเจกต์เนี่ยก็คือว่ามันเป็นความพยายามชั่วคราวนะครับที่จะสามารถในการสร้าง Product ออกมาหรือแม้แต่ทั้ง Service บริการหรือผลลัพธ์ออกมาซึ่งโดยธรรมชาติของตัวคำว่า temporary คือชั่วคราวเนี่ยโปรเจกต์เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขาจะต้องมีจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของโปรเจกต์นะครับงานนั้นๆหรือบางครั้งอาจจะสิ้นสุดในแต่ละเฟสในโปรเจกต์ work เพราะว่าในโปรเจกต์เนี่ยเขาจะมีคำว่า Project Life Cycle ดังนั้นจบ1เฟสก็อาจจะจบโปรเจกต์ก็ได้นะครับนั้นโปรเจกต์สามารถที่จะเป็นโปรเจกต์เดี่ยวๆหรือเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมและพอร์ตโฟลิโอได้แล้วโปรเจกต์แมเนจเมนต์คืออะไรโปรเจกต์แมเนจเมนต์คือการบริหารจัดการโครงการก็ถือว่ามันเป็นการนำไปแอพพลายในองค์ความรู้
สกิลทักษะเครื่องไม้เครื่องมือเทคนิคต่างๆในกิจกรรมของโครงการนะครับเพื่อให้ได้ตาม Project Requirement หรือตามข้อกำหนดของโครงการนั่นเอง Project Management ก็จะเกี่ยวข้องกับคำแนะนำ Guiding ว่าไองานที่ของโปรเจกต์เนี่ยเราจะส่งมอบเนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์ออกมายังไงคือ Outcome นั่นเอง Project Team หรือทีมโครงการเนี่ยสามารถที่จะสำเร็จว่าไอผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยในการส่งมอบอาจจะเป็นลักษณะของอาจจะใช้ approach หลายๆ approach ก็ได้อาจจะใช้ approach เป็น predictive ก็ได้ hybrid ก็ได้ผสมผสานระหว่าง adaptive ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว project management นะครับก็ต้องใช้องค์ความรู้เยอะไปหน่อยต่อไปนะครับ key term แล้วก็ concept นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของตัวนิยามของ project manager นั่นเองโดย project manager ก็คือบุคคลที่ถูกมอบหมายในองค์กรเพื่อเป็นผู้นำของทีมโครงการมีหน้าที่รับผิดชอบสำหรับให้สำเร็จใน project objective นะครับ project objective คืออะไรก็คือ scope time cost และ quality นะครับดังนั้น project manager เนี่ยเขาจะมีหลากหลายฟังก์ชันหลากหลายหน้าที่ที่จะต้องทำนะครับเช่นอำนวยความสะดวกให้ทีมในการทำงานเพื่อให้ได้ outcome ตามที่ต้องการไว้แล้วก็ manage ขั้นตอน process ต่างๆเพื่อที่จะส่งมอบผลลัพธ์นั้นออกมาให้ได้ถัดไปก็จะเป็นโปรเจกต์ทีมนะครับโปรเจกต์ทีมก็คือจะเป็นเซตของส่วนตัวนะครับก็คือว่าเป็น individual นะครับก็คือเป็นส่วนตัวของโปรเจกต์นั้นเพื่อที่จะสามารถ perform งานก็คือทำให้งานออกมาในโครงการเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการนั่นเองครับโปรเจกต์ทีมก็ช่วยๆกันนะครับเพื่อสร้าง deliverable ให้มี value เกิดขึ้นนั่นเองแล้วตัวนิยามของ system for value delivery คืออะไรคือระบบในการส่งมอบคุณค่าของโครงการนะครับมันก็คือจะเป็น collection ก็คือการรวมถึงกลยุทธ์ของทางธุรกิจมีกิจกรรมต่างๆนะครับจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างเพื่อให้รักษาความยั่งยืนแล้วก็สามารถที่จะให้องค์กรเนี่ยมีความล้ำหน้าขึ้นมาซึ่งระบบต่างๆเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย portfolio โปรแกรม project product แล้วก็ operation เห็นไหมมันจะเกี่ยวข้องกัน portfolio ก็เหมือนคล้ายๆ managing director โปรแกรมก็อาจจะเป็น project director PM project ก็คือ PM product ก็คือจะเป็นคนที่ให้ value ในการผลิตสินค้าแล้วก็ operation ก็คือการทำงานที่เป็นแบบซ้ำๆรูทีนนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้ทั้งหมดที่อธิบายมาก็อาจจะเป็นทั้งหมดในองค์กรในระบบองค์กรที่จะสามารถส่งมอบคุณค่าให้องค์กรได้นะครับตัว value นะครับ value ก็คือ the word ก็คือคุณค่ามีความสำคัญหรืออะไรที่มันมีประโยชน์บางอย่างนะครับซึ่งบางทีนะ stakeholder ก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันในเรื่องของ value ในทิศทางที่แตกต่างกันลูกค้าก็อาจจะ define value ก็คือความสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์หรือฟังก์ชันของ product ได้ส่วนองค์กรอาจจะโฟกัสในเรื่องของธุรกิจว่าสามารถส่งมอบธุรกิจได้ดีไหมพิจารณาในเรื่องของตัวชี้วัดในเรื่องการเงิน return on invest เป็นยังไงได้กี่เปอร์เซ็นต์ NPV ได้เท่าไหร่ IRR ได้เท่าไหร่ซึ่งถ้าสมมุติว่า benefit มันดันน้อยกว่าคอสที่ลงทุนไปนะครับก็ถือว่ามันก็ไม่มี value ดังนั้นนะครับจริงๆแล้วบางครั้งอาจจะมี societal value ก็คือมีคุณค่าทางสังคมนะครับสามารถรวมถึงเราสามารถที่จะเสียสละในกลุ่มของ people community หรือสิ่งแวดล้อมก็ได้นะครับอาจจะเป็นโครงการ CSR เพื่อสร้างความเข้าใจว่าโปรเจกต์นี้สร้างมาไม่กระทบสิ่งแวดล้อมโครงการอาจจะเกี่ยวข้องกับที่ดินที่เขาอยู่แล้วเราก็หาจัดสรรให้ใหม่นะครับก็อาจจะเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับสังคมนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะจบคลิปนี้แล้วครับก็เป็นหัวข้อ introduction นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของจุดประสงค์ของตัว standard นี้แล้วก็เป็น key term และ concept นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ PMI Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ